สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Uncle Gag ลุงกากเล่นเกมกับคลิปวิดีโอแนะนำเกมน่าเล่นประจำเดือนซึ่งลุงจะแนะนำเกมที่ลุงคิดว่าน่าสนใจบางเกมที่แนะนำไปอีกตอนเกมออกมาจริงมันก็มีปังบ้างแปลกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับรอบนี้เป็นเกมเดือนสิงหาคมในเดือนนี้มีเกมเบอร์ใหญ่ที่เกมเมอร์ทั้งรุ่นเก่าและเกมเมอร์เยาว์วัยรอคอยเราอยู่ด้วยนะครับเรียกว่าวีดวายสาวแตกกันตั้งแต่เห็นเทรลเลอร์เลยทีเดียวไปดูดีกว่าว่ามีเกมอะไรน่าสนใจรอเราอยู่บ้างครับเกมเปิดหัวเดือนนี้ก่อนการมาถึงของอนิเมะระดับฟ้าประธานที่จะออกฉายในวันที่ 12 สิงหาไม่ต้องสาธยายอะไรให้มากความกับมังงะและอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะเรื่องแรกในรอบหลาย10 ปีที่ลุงกลับมาดูทั้งเนื้อเรื่องการพากย์เสียงโดยเฉพาะงานภาพถือเป็นหมุดหมายใหม่ของอนิเมะยุคใหม่ที่หาตัวเทียบยากเลยครับนั่นคือส่วนของอนิเมะนะแต่ตัวเกมออกมาดักหน้าเผาหัวให้ยิ่งอยากไปดูหนังไปดูอนิเมะเรื่องนี้กันก่อนแล้วครับกับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicle 2 หรือดาบพิฆาตอสูรภาคต่อจากภาคแรกที่ออกเมื่อปี 2001 เป็นเกมที่มีงานกราฟิกถอดแบบมาจากอนิเมะเป๊ะๆเลยจากทีมผู้พัฒนา Cyber Connect 2 ที่ฝากฝีไม้ลายมือในการทำเกมจากการ์ตูนดังมาแล้วอย่างซีรีส์ Naruto Shippuden ครับเกมนี้เป็นเกมแนวไฟติ้งที่ผสมแอคชั่นแอดเวนเจอร์ในเนื้อเรื่องหลักด้วยโดยตัวเกมจะมีหลายโหมดให้เลือกเล่นครับซึ่งได้แก่โหมดผู้เล่นคนเดียวหรือ Story Mode เราจะสวมบทเป็นทันจิโร่แล้วก็ดำดิ่งเข้าสู่เรื่องราวจากอนิเมะสุดเข้มข้นเริ่มจากภาคย่านเรืองลมก่อนเลยภาคนี้จริงๆตอนลุงดูฉากอุซุยบวกกับกิวทาโร่ยอมรับเลยว่าขนลุกทั้งตัวนะไม่ได้ปวดท้องเข้าห้องน้ำนะครับแต่เป็นขนลุกเพราะว่ามันสวยจริงนะฮะสนุกมากส่วนตัวเป็นภาคที่ลุงชอบที่สุดละแล้วก็ไปตามต่อด้วยภาคหมู่บ้านช่างตีดาบหลังจากนั้นเนี่ยเดินทางไปจนถึงภาคฝึกฝนของเหล่าเสาหลักครับโดยในโหมดสตอรี่เนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เป็นเทรดหรือความสามารถของตัวละครเพิ่มมาให้ใช้ในการสำรวจเพราะว่าโหมดเนี้ยมันจะมีลักษณะเป็นเหมือนแอคชั่นแอดเวนเจอร์ครับต้องไปบุกตะลุยสู้กับพวกอสูรกิกี้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมันไม่ใช่เป็นไฟติ้งอย่างเดียวไอตัวเทรดที่ให้มาอย่างเช่นทันจิโร่เนี่ยสามารถใช้จมูกในการดมกลิ่นอย่างเซนิสึก็มีประสาทหูไวนะครับที่ใช้ฟังเสียงอีกทั้งเราสามารถเลือกเล่นเป็นเสาหลักในโหมดนี้ได้ด้วยครับโหมดต่อไปเป็นโหมดต่อสู้ครับหรือ VS โหมด VS โหมดเนี่ยภาคนี้จัดเต็มด้วยตัวละครที่มีให้เลือกเล่นมากกว่า40ตัวรวมไปถึงเสาหลักทั้ง9แห่งหน่วยพิฆาตอสูรแน่นอนคุณสามารถเลือกเล่นเป็นฝั่งอสูรได้เช่นกันโหมดนี้ยังเพิ่มฟีเจอร์ใหม่เช่น Duo Ultimate โดยที่ตัวละครบางตัวเมื่อจับคู่กันก็จะมีท่าอันติที่2เพิ่มเข้ามาให้และยังมีระบบเกียร์ครับเพื่อปรับเติมเสริมแต่งความสามารถให้ตัวละครคุณมีทักษะเพิ่มขึ้นส่วนอีกโหมดหนึ่งเรียกว่าโหมดเส้นทางการฝึกฝนหรือว่า Training Path เลือกเส้นทางการฝึกฝนกับเสาหลักหรือพัฒนาตัวละครให้ถึงระดับ Mastery เพื่อรับรางวัลพิเศษต่างๆในเกมอันนี้คือจุดเด่นของโหมดนี้ครับตัวเกมสามารถเล่นได้ทั้งออฟไลน์บุกตะลุยไปตามเนื้อเรื่องหรือ PVP ชวนเพื่อนมานั่งเล่นบนหน้าจอเดียวกันก็ได้หรือจะไปเล่นออนไลน์ PVP เพื่อหาคู่แข่งประลองฝีมือก็ได้เช่นกันสำหรับผู้ที่เล่นบน PC ครับไม่ต้องกังวลรองรับการเล่นผ่านจอยทุกประเภทรวมถึงเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดเกมนี้มีทั้ง Standard แล้วก็ Deluxe Edition ให้ได้เลือกซื้อกันซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกุญแจสำหรับปลดล็อกตัวละครได้ทันทีซึ่ง Deluxe เนี่ยก็จะมีให้มากกว่าเป็นปกติอยู่แล้วแต่ที่มีเหมือนกันก็คือถ้าเราพรีออเดอร์ไม่ว่าจะเป็น Edition ใดก็ตามนะครับจะได้กุญแจปลดล็อก2เสาหลักในทันทีคือเสาหลักหมอกมูอิจิโร่โทกิโตกับมิตซึริคันโรจิเสาหลักความรักรวมไปถึงได้รับสกิน Academy Rengoku แล้วก็ Academy Usui ส่วนคนที่เป็นแฟนเกมภาคที่แล้วแล้วก็มีเซฟภาคที่แล้วอยู่ก็จะได้รับโบนัสพิเศษเพียบเลยซึ่งลุงบรรยายไม่หวาดไม่ไหวเอาเป็นว่าใครมีเซฟภาคก่อนก็ได้ของคุ้มเลยก็แล้วกันใครชอบเกมต่อสู้แล้วเป็นแฟนตัวยงของการ์ตูนเรื่องนี้ลุงถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยทีเดียวที่เราจะได้บังคับปราณวาลีหรือระบำฮิโนะคามิคังุระฟาดฟันศัตรูด้วยมือของเราเองอุดมไปด้วยงานภาพสวยงามไหลลื่นเพลงประกอบที่ทำให้ขนลุกสู้ซัดกระบวนท่าเข้าใส่กันด้วยเอฟเฟกต์ตระการตาหรือถ้าอยากจะลิ้มรสชาติการเป็นอสูรก็ลองไปเลือกเล่นเป็นฝั่งอสูรก็ได้ชักดาบออกมาแล้วไปล่าอสูรพร้อมกันบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และ S Nintendo Switch และ PC ในวันที่ 5 สิงหาคมต้นเดือนได้เลยครับการกลับมาของอีกหนึ่งเกมระดับตำนานในแนวทางแก๊งสเตอร์ในซีรีส์เกมมาเฟียที่มีมาอย่างยาวนาน Mafia The Old Country พัฒนาโดยทีมเดิม Hangar 13 จัดจำหน่ายโดย 2K เจ้าเก่าเกมแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์มุมมองบุคคลที่ 3 แบบผู้เล่นคนเดียวที่กลับมาคราวนี้จะเป็นการค้นหาต้นกำเนิดของอาชญากรรมในแบบองค์กรมาเฟียภาคนี้จะย้อนกลับไปดำเนินเรื่องเป็นเส้นตรงเหมือนภาคแรกและภาค 2
จะไม่เหมือนกับภาค 3 ที่ออกแนว Open World นะครับเรื่องราวภาคนี้ว่าด้วยโลกมาเฟียอันโหดร้ายในซิซิลีช่วงต้นศตวรรษที่ 1900 ดำเนินเรื่องผ่านมุมมองของเอนโซ ฟาวาร่าชายหนุ่มที่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดและพิสูจน์คุณค่าของตัวเองต่อครอบครัวมาเฟียที่จะพาผู้เล่นดำดิ่งสู่ยุคที่อันตรายและไร้ซึ่งความปราณีจากวัยเด็กที่ต้องถูกบังคับใช้แรงงานอย่างโหดร้ายเอนโซพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเขาพร้อมจะแลกทุกอย่างเพื่อก้าวสู่การเป็นคนขององค์กรในครอบครัวอาชญากรรมตอริซี่ตัวเกมจะนำเสนอเนื้อเรื่องที่เข้มข้นถ่ายทอดผ่านงานภาพคุณภาพสูงและเล่าเรื่องแบบภาพยนตร์และความสมจริงที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์มาเฟียซึ่งมันทำให้คุณนึกถึงโคตรหนังคลาสสิกตลอดกาลอย่าง The Godfather แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้และภาคนี้ก็ทำเซตติ้งย้อนยุคไปในช่วงใกล้เคียงกับ The Godfather เลยคุณจะได้สัมผัสความงามแบบดิบๆของชนบทในเมืองซิซิลีที่มีทั้งสุสานใต้ดินไรองุ่นโรงละครโอเปร่าตัดกับความสกปรกของตรอกในเมืองที่ซึ่งความรุนแรงและการทรยศของโลกใต้ดินนั้นยังคงฝังรากลึกอยู่ภายในโดยมีผู้นำจอมโหดของครอบครัวมาเฟียต่างๆทำสงครามแย่งชิงทั้งพื้นที่และอำนาจกันอย่างเงียบๆเป็นที่ซึ่งความไว้ใจกลายเป็นของหายากและความจงรักภักดีนั้นอาจต้องแลกด้วยชีวิตคุณจะได้สวมบทบาทเป็นแอนตี้ฮีโร่ในเรื่องราวจากยุคปี 1900 ที่เข้มข้นนี้เข้าสู่โลกอาชญากรรมใต้ดินแห่งซิซิลีพบกับตัวละครที่หลากหลายเหล่าผู้คนซึ่งคุณไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นเพราะในโลกอาชญากรรมมันโหดร้ายและทุกคนพร้อมจะแทงข้างหลังคุณในทุกขณะจิตที่มีโอกาสระบบการเล่นมีทั้งการลอบสังหารระยะประชิดหรือยิงต่อสู้ด้วยอาวุธยุคเก่าไม่ว่าจะซุ่มโจมตีหรือดวลกันแบบตัวต่อตัวเกมนี้มีระบบต่อสู้ที่รองรับทั้งมีดปืนพกปืนยาวไปจนถึงลูกซองที่ยิงจากของจริงในยุคนั้นเลยนอกจากนี้เรายังมีทั้งม้าทั้งรถเป็นยานพาหนะเพื่อเดินทางหลบหนีไล่ล่าหรือเดินทางสำรวจโลกของซิซิลีในที่ที่หลากหลายทั้งสุสานใต้ดินซากอาคารเก่าไร่องุ่นแล้วก็โรงละครโอเปร่าหรูหราใครที่ชื่นชอบเกมแนวแก๊งสเตอร์ได้บรรยากาศย้อนยุคหรือคนที่เป็นแฟนเดินตายของเกมซีรีส์มาเฟียลุงว่าไม่น่าพลาดที่จะลองครับสัมผัสรากเหง้าของอาชญากรรมในดินแดนที่ไม่มีที่ว่างให้คนอ่อนแอได้พร้อมกันบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และ PC ในวันที่ 8 สิงหาคมนี้ครับเกมต่อไปที่ลุงจะแนะนำจะเรียกชื่อเกมว่า Drag Drive หรือ Drag X Drive กันแล้วแต่เลยครับเอาที่สะดวกแต่มันคือ Drag Drive นี่แหละเกมกีฬาแนวใหม่พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย Nintendo แน่นอนอยู่แล้วว่าทำมาสำหรับเครื่อง Nintendo Switch 2 ของตัวเองเป็นหนึ่งในเกมแรกๆที่ถูกนำมาโชว์ในตอนเปิดตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 ในงาน Nintendo Direct ตัวเกมมีลักษณะคล้ายกับกีฬาบาสเกตบอลครับแต่มาในรูปแบบวีลแชร์บาสเกตบอลโดยผู้เล่นจะแข่งกันในรูปแบบ 3 ต่อ 3 และถูกออกแบบมาเพื่อใช้ประสิทธิภาพจากโหมดเมาส์ของ Joy-Con 2 นะครับเครื่อง Switch 2 เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถใช้โหมด Joy-Con ที่เป็นเมาส์ได้ใช่ไหมนั่นแหละเกมนี้ถูกออกแบบมาแบบนั้นที่มันจะทำให้ผู้เล่นควบคุมการเคลื่อนไหวเหมือนกับบังคับรถเข็นได้ด้วยตัวเองในเกมนี้ผู้เล่นจะได้ควบคุมหุ่นยนต์ที่นั่งอยู่บนยานพาหนะลักษณะคล้ายรถเข็นมีเป้าหมายเพื่อโยนลูกบาสให้ลงห่วงของฝ่ายตรงข้ามการแข่งขันแบ่งออกเป็น2ทีมละ3คนใครทำแต้มได้มากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะไปการควบคุมตัวละครก็จะใช้ประโยชน์ของเจ้า Joy-Con 2 ที่มันมีโหมดเมาส์เนี่ยโดยการจำลองการใช้รถเข็นจริงใช้ Joy-Con ทั้ง2เพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้าใช้ Joy-Con ข้างเดียวเพื่อเลี้ยวมีระบบ Haptic Feedback ที่จะสร้างแรงสั่นที่จำลองพื้นผิวเช่นพื้นผิวคอนกรีตให้รู้สึกสมจริงส่วนการชูตลูกบาสก็จะเปลี่ยนไปใช้ Motion Control แทนโดยผู้เล่นเนี่ยยกแขนขึ้นพร้อมกับเหวี่ยงจอยคอนเพื่อโยนลูกบาสไปที่ห่วงการทำแต้มจะขึ้นอยู่กับระยะที่โยนลูกบาสยิ่งไกลก็ยิ่งได้แต้มมากนอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถยกแขนขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้เพื่อนส่งบอลหรือปรบมือได้อีกด้วยถ้าลูกบาสตกอยู่บนพื้นตัวละครจะหยิบบอลอัตโนมัติหรือสามารถพุ่งชนคู่แข่งเพื่อแย่งบอลมาได้การแข่งขันในเกมนี้จะเกิดขึ้นในสนามแบบอารีนาที่ตกแต่งด้วยไฟนีออนสว่างสดใสพื้นที่รอบสนามยังถูกออกแบบให้มีทางโค้งแบบฮาล์ฟไพป์ที่ผู้เล่นสามารถโชว์ลีลาท่าทางสุดเฟี้ยวหรือกระโดดสแลมดังลงห่วงได้อย่างมันสะใจสำหรับสายกีฬา e-sport และคนที่ชอบเกมที่บังคับด้วย motion control มากกว่าการกดจอยแบบปกติถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจลองเล่นอยู่ไม่น้อยเลยครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีเครื่อง Nintendo Switch 2 ก่อนนะครับหาโต๊ะวางจอยเหมาะๆเจาะแนวรับคู่แข่งและวิ่งแซงไปดังให้ลงห่วงได้ในวันที่ 14 สิงหาคมนี้ครับลุงแนะนำเกมไฟติ้งเกมแอคชั่นเกมกีฬาไปแล้วย้อนกลับมาดูเกมแนว First Person Shooter กันบ้าง Dying Light the Beast เกมในซีรีส์ Dying Light
เกมซอมบี้ที่ดีทั้งยอดขายและเสียงวิจารณ์สำหรับภาคนี้จะเรียกภาคต่อก็ดูจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะจริงๆในตอนเริ่มมันถูกตั้งใจให้เป็น DLC ของ Dying Light 2 Stay Human แต่ด้วยการที่ข้อมูลเนื้อหาของตัวเกมหลักมันรั่วออกมาโดยฝีมือของแฮกเกอร์ในปี 2023 นั่นทำให้ทีมผู้พัฒนาอย่าง Techland ตัดสินใจทำ DLC นี้แยกออกมาเป็นเกมแยกไปเลยโดยจะมีเส้นเรื่องที่กระชับกว่าภาคแรกแล้วก็ภาค 2 ดังนั้นทำให้ใครก็ตามที่ซื้อ Dying Light 2 Stay Human ในแบบ Ultimate Edition จะสามารถเล่นภาคนี้ได้ทันทีโดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มครับถือว่าเป็นค่ายที่เข้าใจกระเป๋าตังค์คนเล่นเกมได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยนับถืออย่างที่ทราบกันครับตัวเกมเป็นแนว Action Survival Horror มุมมองบุคคลที่ 1ผสมการใช้ทักษะปาร์กัววิ่งกระโดดปีนป่ายเหมือนฟรีรันนิ่งในโลก Open World ที่สามารถเล่นได้ทั้งแบบผู้เล่นคนเดียวและเล่นช่วยกันสูงสุดได้4คนรองรับจอยคอนโทรลเลอร์ทุกประเภทเซตติ้งของภาคนี้จะอิงฉากหลังของหุบเขาแคสเตอร์วูดซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นทั้งเมืองท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติพื้นที่อุตสาหกรรมทุ่งนาทุ่งหญ้าหนองน้ำพร้อมด้วยกราฟิกที่ได้รับการพัฒนาให้สวยงามยิ่งกว่าเดิมเปิดประสบการณ์โลก Open World ใน Dying Light ไปอีกระดับโดยเหตุการณ์จะเกิดขึ้นหลังหายนะในแคสเตอร์วูดเราจะได้รับบทเป็นไคลเคนซึ่งไคลเนี่ยจะมี DNA ของผู้รอดชีวิตผสมกับอสูรกายอันเกิดจากการถูกจับไปทดลองอยู่หลายปีไคลได้หลุดจากการจองจำมาเพื่อตามล่าล้างแค้นผู้ที่ทำให้ตัวเขากลายเป็นครึ่งคนครึ่งอสูรกายแบบนี้ตัวเกมยังคงความดิบเถื่อนเชือดคอกระชากหัวรัวยิงให้หัวระเบิดแขนขากระจุยได้เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเราสามารถสลับสไตล์การเล่นระหว่างมนุษย์และอสูรกายได้ขณะที่เราต้องควบคุมพลังดุร้ายบ้าคลั่งของอสูรกายในตัวไปพร้อมกับวิวัฒนาการพัฒนาทักษะของตัวเราไปด้วยพร้อมด้วยทักษะปากัวการวิ่งกลิ้งกระโดดปีนป่ายไต่ไปตามสถานที่ต่างๆด้วยความรวดเร็วเช่นเดิมจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเกม Dying Light ที่แฟนเกมนี้จำได้ดีและใจเต้นแรงทุกครั้งก็ยังคงมีอยู่นั่นคือระบบกลางวันและกลางคืนครับที่กลางวันมันจะเป็นเวลาที่คุณควรออกไปสำรวจและค้นหาทรัพยากรหรือทำเควสต่างๆและเมื่อยามพระอาทิตย์ตกดินความสยองของจริงจะเริ่มขึ้นคุณมีแค่3ทางเลือกในยามค่ำคืนคุณจะวิ่งหนีซ่อนตัวหรือสู้กับเหล่าอสูรกายกระหายเลือดเพื่อเอาชีวิตรอดก็แล้วแต่คุณสำหรับคนที่พรีออเดอร์ก็จะได้รับชุดเซต Hero of Harran ซึ่งประกอบไปด้วย Ultimate Survivor Outfit แล้วก็ได้รับ Harran Combat Knife พร้อมกับ Blueprint ด้วยได้ The Follower Crossbow พร้อม Blueprint เช่นกันได้ Ingest Memory Pistol พร้อมกับ Blueprint เช่นกันรวมไปถึง Casterwood Petrol ด้วยนะครับ Dying Light the Beast พร้อมให้คุณออกไล่ล่าผู้ที่นำพาชีวิตคุณให้มาอยู่จุดนี้ได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และ S ในวันที่ 22 สิงหาและบน PC ผ่าน Steam ในวันที่ 23 สิงหาคมครับเกมนี้คือเกมที่ลุงเกริ่นไปในตอนต้นคลิปว่าทำเอากรี๊ดกราดสาวแตกในตอนที่เทรลเลอร์ออกมาให้ได้ชมกันการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของอีกหนึ่งโคตรเกมในตำนานและผู้เล่นต่างยกย่องให้เป็นภาคที่ดีที่สุดของซีรีส์อีกทั้งยังถูกยกให้เป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลใช่ครับ Metal Gear Solid Delta Snake Eaterเป็นการรีเมคให้กับ Metal Gear Solid 3 Snake Eater ที่ออกมาเมื่อปี 2004 ที่สร้างสรรค์โดยโคนามิและฮิเดโอะ โคจิมะเกมไดเรคเตอร์ติดแตกที่สุดในวงการเกมซึ่งในภาคเก่ายังทำงานให้กับโคนามิอยู่นะครับสำหรับ Snake Eater นี้เป็นเกมแนว Action Adventure รอบเลนแบบผู้เล่นคนเดียวที่ผู้เล่นจำได้ตั้งแต่เพลงไตเติ้ลขึ้นตอนเปิดตัวเทรลเลอร์รีเมคอันนี้เฮกันบ้านแตกไม่นึกว่าจะกลับมาทั้งนี้พัฒนากราฟิกด้วยขุมพลังจาก Unreal Engine 5 พร้อมกราฟิกและระบบเสียง3มิติเสริมบรรยากาศป่าดิบชื้นให้สมจริงยิ่งขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นได้เสพประสบการณ์ของ Metal Gear ให้เต็มอิ่มแบบจุกๆลุงเล่าเรื่องย่อๆของภาคนี้ให้สักหน่อยเอาแบบไม่สปอยแต่เป็นน้ำจิ้มนะเรื่องมันเริ่มขึ้นในช่วงยุคกลางของสงครามเย็นครับช่วงปี 1964 31 ปีหลังจากเหตุการณ์ในเกม Metal Gear ภาคแรกบนเครื่องแฟมิคอมมันจะมีตัวละครหนึ่งที่ชื่อว่า Naked Snake ผู้ที่ต่อมาจะรู้จักกันในชื่อ Big Bossซึ่งลุงขอไม่บอกว่าเขาเป็นใครเดี๋ยวจะกลายเป็นสปอยไปซะ Naked Snake เนี่ยได้รับภารกิจให้แทรกซึมเข้าสหภาพโซเวียตเพื่อพาตัวนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อโซโคลอฟให้หนีมาแต่ภารกิจล้มเหลวเมื่อเขาถูก The Boss ซึ่งเป็นทั้งอาจารย์และอดีตทหารระดับสูงทรยศเอาและโซโคลอฟก็ถูกจับตัวไปโดยผู้พันโวกินแห่งหน่วย GRU 1 สัปดาห์ต่อมาหลังจากนั้น Snake ตัวเอกของเราเลยต้องกลับไปยังดินแดนเดิมอีกครั้งเพื่อช่วยเหลือโซโคลอฟและจัดการ The Boss ให้ได้ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่
ภาครีเมคนี้ทางโคนามิได้นำทุกอย่างที่แฟนๆชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครเสียงพากย์ดนตรีและระบบการเล่นที่หลายคนประทับใจกลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ให้เหมาะสมกับประสิทธิภาพของเครื่องเกมแล้วก็ PC ในยุคปัจจุบันทั้งฉากคัตซีนแล้วโลกในเกมก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อมอบประสบการณ์ที่ลึกขึ้นให้กับเกมเมอร์และด้วยขุมพลังของ Unreal Engine 5 ฉากป่าหนองน้ำและธรรมชาติรอบตัวจะถูกแสดงผลอย่างละเอียดทั้งรอยเหี่ยวบนหนังหน้ารูขุมขนหรือการเคลื่อนไหวของดวงตาทำให้ตัวละครดูมีชีวิตและก็สื่ออารมณ์ได้ดียิ่งขึ้นเพิ่มเติมด้วยระบบความเสียหายแบบเรียลไทม์เช่นรอยฟกช้ำเสื้อผ้าขาดแหว่งบาดแผลจากคมกระสุนก็จะปรากฏให้เห็นบนตัวของสเนกระบบการควบคุมที่มีให้เลือกทั้งแบบใหม่หรือจะใช้การควบคุมแบบดั้งเดิมก็เอาที่สะดวกได้เลยนอกจากนี้ยังมีเสริมโหมดเกมเพิ่มเติมมาให้ด้วยเช่น Snake vs Monkey โหมดพิเศษที่ให้ผู้เล่นรับบทเป็น Snake ไล่จับลิงที่หลุดออกมาในแต่ละฉากซึ่งไอ้ลิงพวกนี้มันก็มาจากเกม Salu Get You เกมแรกๆของเครื่อง PlayStation 1 นั่นแหละครับถ้าใครเคยเล่นนะโหมด Fox Hunt โหมดผู้เล่นหลายคนออนไลน์แบบใหม่ใช้การพรางตัวและเอาตัวรอดในเกมแนวซ่อนหาเชิงกลยุทธ์โหมด Secret Theater โหมดค้นหาฟิล์ม 8 มิลลิเมตรนะครับ 8 มม. เนี่ยจากศัตรูเพื่อปลดล็อกฉากตลกล้อเลียนจากเวอร์ชันดั้งเดิมรวมถึงฉากใหม่ที่สร้างขึ้นเพิ่มเติมด้วยใครเล่นเกมของฮิเดโอะโคจิมะลุงว่าถ้าเจอของแปลกๆในเกมมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ควรทำตัวให้ชินได้แล้วพี่แกนี่ติดของจริงความคิดสร้างสรรค์นี่มาเต็มเลยนะอย่างภาค Metal Gear Solid บนเครื่อง PlayStation เวอร์ชันแรกเลย PlayStation 1 มันจะมีบอสตัวหนึ่งลุงจำชื่อไม่ได้ที่มันจะอ่านการเคลื่อนไหวของเราออกหมดโจมตียังไงมันก็หลบได้หมดปวดหัวมากแต่ซึ่งวิธีฆ่ามันจริงๆคือเราต้องถอดจอย1จากช่อง1เนี่ยไปเสียบช่องจอย2แทนทีนี้บอสง่อยเลยครับเดาทางเราไม่ถูกเป็นกระสอบทรายให้เรากระทืบฟรีๆส่วนภาคปี 2004 ลุงไม่รู้ว่าพวกเราที่เคยเล่นจำอะไรได้บ้างแต่ลุงจำบอสได้ตัวหนึ่งแม่นๆเลยขอสปอยหน่อยมันคันปากบอสตัวนี้มันมีชื่อว่าดีเอ็นมันเป็นสไนเปอร์แก่ใกล้ตายแต่ฝีมือการยิงโคตรแม่นลุงดวลสไนเปอร์กับมันเนี่ยในป่าเอามันไม่ลงง่ายๆเลยนะโคตรเก่งบอกเลยซึ่งมันมีวิธีฆ่าแบบแปลกๆได้หลายวิธีมีทั้งวิธีที่เราแอบเดินทางไปเพื่อเจอคัตซีนที่ตาแก่เนี่ยมันนั่งบนรถเข็นแล้วก็มียามเฝ้าอยู่ไม่กี่คนไปดักยิงก่อนไม่ต้องรอไปเจอกันในฉากบอสยิงมันคารถเข็นเลยหรือจะใส่ชุดพลางแล้วหาจุดที่ตาแก่นอนหมอบซุ่มอยู่แล้วตาแก่เนี่ยมันก็จะไม่เห็นเราก็ยืนข้างหน้าเป่ากระหม่อมมันไปเลยก็มีแต่ที่ทำให้ลุงเหวอที่สุดถึงกับอุทานว่าเฮ้ยคิดได้ไงวะคือการที่ให้เราไปเจอกับ DN ตามปกติในฉากต่อสู้ฉากบอสนี่แหละและให้เราเนี่ยเซฟเกมระหว่างที่ต่อสู้กับมันนะครับหลังจากนั้นปิดเกมไปเลยแบบปิดไปเลยไม่ต้องไปเล่นเลยอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งให้เวลามันไหลไปครับพอเปิดเกมกลับมาปรากฏว่า DN แก่ตายไปเองเพราะว่ามันแก่ใกล้ตายอยู่แล้วเป็นไงล่ะสมควรเหวอไหมล่ะวิธีเนี้ยลุงถือว่าเกมนี้เป็นไฮไลท์ของเดือนนี้เลยก็ว่าได้เอาเป็นว่าใครรักใครชอบภาคนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงหรือใครอยากรู้ว่าภาคนี้สนุกไหมทำไมได้รับการยกย่องจากเกมเมอร์ขนาดนี้ก็ไปลองกันได้ใครที่พรีออเดอร์แบบ Standard Edition นะครับก็จะได้รับตัวเกมเต็มแล้วก็ได้ชุดทักซิโดสีขาวและส่วนใครที่พรีออเดอร์ชุดใหญ่ใส่เต็มแบบ Deluxe ก็จะได้เล่นล่วงหน้า2วันก่อนตัวเกมเปิดและรับสนีกเกอร์ DLC Pack ของเพียบชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊บตามนี้เลยครับ Metal Gear Solid Delta Snake Eater พร้อมให้เล่นบน PlayStation 5 Xbox Series X และ S และก็ PC ในวันที่ 28 สิงหานี้ครับเกมสุดท้ายที่ลุงจะแนะนำขอย้อนวัยคนยุคลุงในรสชาติใหม่กันสักหน่อยกับ Shinobi Art of Vengeance เกมนินจา Shinobi ในตำนานของเด็กหนวดอยู่ในซีรีส์เกม Shinobi ที่เปิดตัวครั้งแรกบนตู้เกมอาร์เคดด้วยชื่อ Shinobi เหมือนกันแต่ว่าไม่มีชื่อภาคนะในปี 1987 นะครับนับถอยหลังไปถึง 38 ปีนู่นเลยแล้วก็มีต่อมาอีกหลายภาคลงให้กับหลายเครื่องซีรีส์นี้สร้างและพัฒนาเรื่อยมาครับโดยเซกาเป็นเกมเล่นคนเดียวแบบ Hack and Slash Platformer มุมมองด้านข้างเหมือนเช่นทุกภาคแต่ปรับปรุงระบบเกมเพลย์และกราฟิกให้เข้ากับยุคสมัยโดยเลือกนำเสนอในรูปแบบภาพที่วาดด้วยมือจากทีมผู้ออกแบบเกม Beat 'em Up ชื่อดังของค่ายอย่าง Street of Rage 4 เนื้อเรื่องของเกมจะว่าด้วยปูมหลังการล่าล้างแค้นหลังจากที่หมู่บ้านถูกเผาและเหล่าคนในตระกูลถูกสาปให้กลายเป็นหินโดยเราจะรับบทเป็นนินจาในตำนานที่ชื่อว่าโจมุซาชิออกเดินทางเผชิญหน้าศัตรูสุดทรงพลังเพื่อทวงเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับตระกูลจุดเด่นของเกมตระกูลชิโนบิแน่นอนว่าต้องเป็นอาวุธของนินจาและคาถาอนุภาพรุนแรงโดยโจจะสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายตั้งแต่ดาบโอโบโรสุกิ
มิซันคุไนพลังนินโปซึ่งเป็นความสามารถที่โจมตีด้วยท่าต่างๆได้และคาถาวิชานินจานินจุตสุสุดรุนแรงเหมือนภาคก่อนๆภาคนี้ที่แตกต่างจากภาคเก่าๆคือสามารถสร้างคอมโบได้มีการเก็บเครื่องรางเพื่อเสริมพลังทักษะและความสามารถของโจใช้อุปกรณ์โบราณที่มีชื่อว่านิงิงิเพื่อผ่านอุปสรรคและเปิดเส้นทางลับส่วนด่านต่างๆในเกมมีให้เล่นหลากหลายมากกว่า10แบบตั้งแต่ด่านทะเลทรายร้อนระอุไปจนถึงฐานทัพศัตรูรวมไปถึงความลับตามแมปต่างๆให้ได้ค้นหาสำหรับคนที่พรีออเดอร์ก็จะได้รับส่วนลดราคาเกม 10% ได้ชุดชิโนบิฉบับออริจินอลจากภาคอาร์เคดได้เครื่องราง Fortune Hunter ส่วนคนที่จัดดิจิตอลเดอะลุคเอดิชั่นเลยก็จะได้รับตัวเกมเต็มได้เล่นล่วงหน้า3วันก่อนตัวเกมเต็มวางจำหน่ายได้ซีซั่นพาร์ทที่ประกอบไปด้วย Starter Pack ใน Starter Pack ก็จะมี The Ghost Outfit นะครับมีเครื่องราง The Medic Light แล้วก็มีทองคำให้ 2,000 ได้ Sega Villain Stage ซึ่งเป็นสเตจเพิ่มเติมที่มันจะมาในช่วงปีหน้าต้นปีนะครับ 2026 ได้ Digital Art Book พร้อมกับ Soundtrack ด้วยเดินทางสู่วิถีแห่งนินจาชิโนบิเพื่อตามล่าดับแค้นศัตรูให้สิ้นซากพร้อมกันได้บน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox X และ S และ PC ได้ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ครับสำหรับเวอร์ชัน Nintendo Switch จะออกตามมาในภายหลังครับผมยังมีอีกเกมที่น่าสนใจในเดือนนี้ที่ลุงเคยทำคลิปไว้ในเดือนพฤษภาคมอย่าง Lost Soul Aside ก็จะออกในวันที่ 29 สิงหาคมนี้เช่นกันเพราะว่าเจอโรคเลื่อนโดยผู้พัฒนาบอกว่าอยากให้เกมออกมาสมบูรณ์ที่สุดครับก็เลยขอเลื่อนไปซึ่งจะวางจำหน่ายบน PlayStation 5 แล้วก็ PC เช่นเดิมใครที่อยากดูตัวอย่างที่ลุงแนะนำไว้ก็สามารถตามไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับส่วนเกมอื่นๆที่เรียงแถวหน้ากระดานออกมาผลาญเงินเกมเมอร์ในเดือนนี้ก็สามารถดูรายชื่อได้ตามนี้เลยครับผมเดือนนี้อาจจะเห็นลุงแนะนำเกมน้อยกว่าเดือนก่อนๆเพราะว่าไม่ต้องการให้คลิปมันยาวเกินไปแล้วก็พยายามเลือกเกมที่น่าสนใจจะควักกระเป๋ากันจริงๆและลุงขอแจ้งให้ทุกคนทราบไว้ตรงนี้ก่อนครับว่าในเดือนที่ผ่านมานั้นยอดการรับชมคลิปแนะนำเกมของลุงต่ำเตี้ยเรียดินจนน่าใจหายทำให้ลุงนั่งตกตะกอนว่าจริงๆแล้วคลิปแนวนี้อาจจะไม่ใช่แนวทางของลุงก็เป็นไปได้และการที่ลุงได้ลองทำคลิปแนวนี้ทำให้ลุงได้เรียนรู้ว่ากว่าจะออกมาได้แต่ละคลิปนี้เอาเรื่องเลยทีเดียวครับแต่ก็ถือเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีครับดังนั้นถ้าคลิปแนะนำเกมเดือนนี้มียอดรับชมยอดไลค์ต่ำมากๆลุงอาจจะขออนุญาตเปลี่ยนไปทำคลิปแนวทางอื่นที่ลุงคิดว่าถนัดหรือแนวที่ลุงอยากจะลองแทนก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมจนถึงตรงนี้อย่างไรก็ดีลุงไม่ได้หนีหายไปไหนครับแต่ลุงจะพยายามพัฒนาคอนเทนต์ต่างๆสำหรับคนรักการเล่นเกมอย่างพวกเราไปเรื่อยๆครับแล้วเจอกันใหม่กับ Uncle Gag ลุงกากเล่นเกมครับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย